กแหลกแหกหมันไหวว่าโยกคู่เป็นลักกันธรรมดาของมาลองมาล่ำคู่ล่ำก่อนขึ้นหันสูงลงหันต่ำบัดนี้ยกที่สองต่อรองกันเขามาแล้วจังสี่ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทั้งคุณอาคุณตาคุณยายหน่วยลุงทรงกลับมาฟังร้องฟังลำผู้อยู่นอกผู้อยู่ขอบผู้อยู่กลางอยู่ทุกทั้งสารทิศจัดรวมทองพี่น้องรวมมุต้นกรรมกรสาวนาพวกกาลสะดอนผู้มาฟังลำก่อนมือนี้ตาผมครับโอ้ยคือถิ่มบ้าแล้วไงดอกขันว่ากับเล่ากระไดผู้อยู่นอกผู้อยู่ขอบผู้อยู่กลางอยู่ทุกทางสารทิศญาติรวมทองพี่น้องรวมอุทธรกรรมกรสาวนาพวกกาลสะดอนผู้มาฟังลำก่อนมือนี้หมอลำไฟใช่ได้แก่หมอลำอภินันท์หน่อยดาวเหนือหมอลำไฟยิ่งได้แก่หมอลำสุนิสาเสียงเล่ไล่มามือนี้มาประคับประคองมาสลองในงานมือนี้หากว่ามันบ่ดีมันผิดพลาดพังไปขอคุณทานผู้ใหญ่อภัยด้วยว่าละน้คนฟังเอาละนี่ฟังเนื้อกุลที่พุทธลาโบเทดาในอ่อนเมื่อนี้ฟังลำก่อนจากขวากาบเรียบเริ่มเดิมเขาขันคนโบราณแต่กี้ว่าตั้งแต่มีบุญจานแต่โมลำก็มาเสกกันทั้งนั้นว่าตามีออกกาว่าทำดีทำชั่วคนเดิมเวลาจักว่าบาปไปไว้วางทำโจนั้นเดินนี่ไก่ลวงลำเก่าไก่ทันสมัยคุณพากันลงไหลเปลี่ยนมาสมัยย่อผู้หาเร็วเด่นเล่นมาสมัยใหม่มีลำดึงออกไปลำนำคำพระเจ้าเฮานี่สั่งสอนบ่ลำไหลกันแหลกล้วนเอาแก่บอลมันดีหาแต่เรื่องซ้ำปีมุนป่านมายำบ่คำนวณเสียมบังเธอผู้ลำพูนแต่ตอนนี้ละเสียงบ่ประดิษฐ์คิดแก่มันแย่บอลไปนังเขาสร้างพูนไล่สร้างอาชญากรรมสีบ่คือลำก่อนอย่าเสียคุยมาไกลในเวลาตอนนี้ฟังไปหูบอลกังหูว่าลำก่อนมีประโยชน์มากน้อยหลายหน่อยซ้ำใดบ่ลำนี้กัดใจเอาแต่เรื่องธรรมะเป็นหลักธรรมคำสอนศาสนาจอมเจ้าละตะส่วนท่านกับพวกท่านดีมีเสือคนเลือเวลาพวกเกิดพบพอเห็นสั่งสอนอันคำสอนพระเจ้าเป็นเลื่อนอมตะล้วนแต่บอลธรรมะทุกกะคือแม่นจอมาสาบจนนักเทศอย่างนั้นเองแล้วสวรรค์ทั้งตรงปู่พระการละส่งถึงกำเนิดแปลงละมาสอนแท้จังใดคำไปคำมากกับเบิ้งเด้อลวดน้ำกระไดเอาละเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมือนี่เป็นจะได้เห็นให้สร้างยังไงงามล่ำดีพี่ก็ต้องวันล่ำวันให้สนุกเพิ่นว่าคนบ่สร้างเห็ดหยังกับบ่งามถามบ่สร้างถามคนฟังกับบ่ตอบบอกกับบ่สร้างบอกกับบ่ซองเห็นหลังกับบ่สร้างฟังกับบ่จำบ่เจือแนวฟังซื่อๆกับบ่เกิดปัญญาโบเลี้ยงหาไก่สร้างหามันจังมันจังใดใส่นี่ให้สร้างใส่ได้คอยปากคอยจ่าคือผู้ใส่บ่สร้างกระทั่งหมูทั้งหมาทั้งที่ถ้าหาว่าใส่อยากเข้ารุ่นนี่ละเมียมันเป็นยังบุญขอกับอภัยเนี่ยถือผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นเสียไปราเมียพระคุณท่านพ่อแห้งอันโบเลี้ยงกันแท่งให้สร้างแท่งคอยต่ำคอยทางพอถึงบ่งแล้วกระทั่งฟาดนำลุงไปยับไปหัวซาไฟแอวจังอยู่โอ้ยบ่เงินมาให้ก็ได้อยู่ปีขึ้นมาเนาะพ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ยคนจะเนี่ยมาลูบรอหน้าทางดังคมแถวเนาะเนี่ยเนาะอีพอเอ้ยเขาว่าแถมบ่ครูเกิดศาสนาคุยหน่อยซ้ำเข็มนี่แม่นบ่หมอแช่นตัวโอ้เลี้ยงหาไก่สร้างหามันจังได้ใส่นี่ให้สร้างใส่ได้คอยปากคอยจ่าคือผู้ใส่บ่สร้างกระทั่งหมูทั้งหมาทั้งที่ถ้าด่าว่าใส่อยากเข้ารุ่นนี่ละแม่หามันเป็นยังบุญขอกราบอภัยเนี่ยคือผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นสิไปด่าแม่พระคุณท่านพ่อแห้งท่านโบเลี้ยงกันแท่งให้สร้างแท่งคอยต่ำคอยทางพอถึงมองแล้วกระทั่งละบางต่ำลงไปยับไปหัวซาไฟแอวฮักจังอยู่บาดนี้เบาเลี้ยงการเมานี่คือกะละแม่การเมานี่คอยเมาคอยเขียมแนวเมาบ่มีเหลี่ยมมันหักอยู่คือหมาห้องดาลุงดาตาโกกากาถือภูเขาบ่มาเข้าก็คือตีปากแก้วล้นหยับตายปลายเนี่ยสร้างใบคอยค้ำคอยลูกเด้อป่าเด้อ
บายเนี่ยสร้างบายค่อยค้ำค่อยลูกจ้าจะรู้รีรูกอดไตกอดเอาถือพวกเขามาเข้ากับพ่อใครอมแม่คือข้ามันจะหนึ่งมันสิไปบอกแม่รู้ไหมเสียเงินเดินเนี่ยสร้างเดินค่อยเจียมเนื้อขันเดินบ่เจียมกะตำหลักตำต่อขอไก่สร้างขอบ่หวานปะหน่อยบ่ได้ไหลกะได้ร้อยแล้วแต่คุณท่านการล่ำนี่คือการนั่งการล่ำนี่คอยจับคอยสอดกอดไก่สร้างกอดจำว่าเสียเงินแพงถือผู้กอดว่าสักการาดกอดเปิดแห้งมาจับเปิดจับปาดเขาก็ยันใจขาดตัวให้กอดเป่าก็อยากที่เฮาคือกันไปว่าแต่ว่าจะได้มาแค่นโจมือขึ้นกับเป่าคือกันซะเด้อเนี่ย สีคักสีคนคักบ่ได้สีอยู่นี่สีไปสีพายัก ที่นี่กับพยักคือกันตัวมาหาน้ำบุรีละไม่อ่อนซ่อนพี่น้องแต่หลายมื้อนี่เป็นบุญอย่างนั้นอย่างพี่น้องก็คงทราบกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะบุญกฐินบ่แม่นบ่ท่านละเจ้าภาพอยู่ใสขอเสียงเจ้าภาพหน่อยโอ้ยอ่อนซ่อนแถวนอบัดเดียเนาะมื้อนี้เป็นบุญกฐินมีกฐินอย่างแน่จุลกฐินมหากฐินบูดกฐินแลนละพี่นั้นเคยล้ำมาแต่หัวทอบากแกงแม่นไผคงสีแข้งมาแล้วหลายอ่อนในฟังเอาเด้อคนสัตว์พายาพอย่านแต่เขาสิบ่ต่อมาสู่กับผมอย่าล้ำไปงมแบบตรงแบบป้าผมว่าพี่นั้นสิได้ว่าเป็นกตินี่ยาอายเรื่องกฐินมันก็มีความหมายแต่พุทธแต่เขาเอาบาดีผมสิได้เบาทำเรื่องแป้งก่อนลาผู้คนฟังเสียงเบิ่งเอาผู้ทางทาลาเวลาอะไรเบาฟังดื้อผมสิไลล้ำให้มันกูลุงอยู่ผู้ฟังก่อนได้จังไรเรื่องกันเมืองผู้มีศาสตร์ทั้งคนฟังก็ได้ยองลำหลวงบาดีต่อจากนี้ยังมีมูซุ่มกฐินเคยได้ยินไหมครับแม่นไผเป็นคนสร้างตั้งแต่ปังเก้าจีพระโครมยังอยู่ไผผู้ทำแหลกเลื่อมเสริมสร้างแต่งแปลงให้ร้องเว้าแจ้งแม่นไผแต่งน้ำกฐินก่อนมูคนทั้งหลายอยู่เมืองใดแทบแปลเป็นบาลีอย่างเป็นคำเบาว่านามัตถูนามัตถาแปลจะได้บอกบางทั้งเจ้าว่ามาสมัยตะกี้หมอลำขวัญสมัยเก่าเพิ่นถามกันแต่ว่าสมัยนี้มันท่านสมัยผู้ใดหูแนวใดก็เว้าสู้พี่สู้น้องฟังเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้โอกาสแจ้งปลอดโปร่งลมดีฟังเอาสาเด้อครับเสียว่าไปตามเรื่องกฐินมีแก่ไปในกองจันทร์สวรรค์ผู้ซ่อนไหลแต่โดนชื่อเสียงดังปุ้งกำไฟเมืองคุณเป็นหมอลำมาดูลูกศิษย์มีหลายร้อยสวัสดิ์ตัวของคอยเฮียนลำจำจือชื่ออภินันโลกบางขวางฟ้าวันอิลลำใส่ไผ่ก็ต้องดินบ่มีจงขึ้นเลยเคยได้ยินไหมครับจวงสะฟังดูว่าสิทธาไปคมจากจะข้าวเริ่มข้างเก่าสาวัตถีบอลยังเข้าข้างก่อนทำลืมแลกตั้งในตั้งแต่งแปลงจัดเจตวันเป็นน้ำวัดบนพระองค์น้ำอย่างยังมีบาลีอย่างเป็นคำเบาว่านามัตถุนามัตถาบนพระพุทธเจ้าในน้ำสีสังการเจตวันนี้วันนั้นเนาอยู่เจตวันติสปะวายาภิกขุขีอาราเหลิสิเหตุจับปะวาเกียรตินครดอนบานพทมาถึงกำดอนเมืองสาเกตเป็นเหตุห้ามทุกสิ้นเดินดันดวนไปในครั้งนั้นถึงฤดูฝนแท้ตกลงลูกลุมให้กุมสงเปียกเพื่อนเดินดันระวางทางพอตะไปถึงเจ้าองค์ท่านสะพันยุยปะกรมือโรบกาบลงสามขังวัตจีวรผาสังฆามันเปียกโอพระพุทธเจ้าก็เลยแจ้งเหตุการณ์จึงอนุญาตให้ทำบุญกฐินแสดงเป็นผลลัพธ์ก่อกาลนั้นลำนำแสดงเป็นเรื่องกฎเกณฑ์สี่แจกกฐินออกให้แปรไรว่าไปส่วนกฐินนี่ก็ได้แยกออกเป็นสองสีใดไขตามคล้องบอนพระองค์ทรงไว้ในหนึ่งนั่นคือสะดึงเป็นแม่กางเย็บผ้าจีวรจักรทับกฐินได้จาวได้สองนั่นทำกะบันแก้ไล่กระทรงบอกให้แปรไรสู่อันต่อไปหน้านี้นั่นคือภาคปัจจัยให้เป็นคำสัตว์สูงมูบาลียางคือกฐินนมาทุสากฐินนมาทุสังอาจริยังอากุลพัดตังเป็นกฐินมาทนังเบื่อฟังจำไว้ยามเมื่อไปทางนามีมาอะไรทาอุปโลกนั้นนามีไว้ว่าสองฟังเอาเด้อพี่น้องผมสิว่าเกินคักคือภาคกฐินทานทั้งบริวารทั้งหลายซึ่งจะได้นำมาถวายแด่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้ถ้าเห็นสมควรแก่องค์หนึ่งองค์ใดจงโมทนาพร้อมกันทุกคนเถื่อนเกินว่าผมเรียนได้สมองไว้ไรกองอย่างละสมองละเพราะการว่าก่อประดำกากว่าคนต่อไปนี้กะสี่คนทุกจนตามหลักเคยได้ยินหรือยังเรื่องกฐินนี้อานิสงส์ทั้งหามาติกาทั้งแปดตลอดคำสวดพร้อมเผยแก่ต่อกันอานิสงส์นั้นยังจะตะเร็มเห็นมาติกามันนี้อย่างได้ผู้ใส่ซอนให้คนลำละเพราะเป็นก่อนแก่แปะมันรู้ว่าคนแก่ว่าได้เงินจังอย่าเอาประเด็นลำจนเข่าไม่มีจนล้นเพราะฉะนั้นแล้วคำที่ว่ากฐินบูดกฐินแล่นเป็นจังไหนแม่กฐินแล่นก็คือเฮ็ดไว้ปักไว้เฮ็ดมือนั้นปักมือนั้นแต่ว่าบริการทั้งแปดให้มันครบอันนี้เขาเรียกกฐินแล่นส่วนที่ว่ากฐินบูดเป็นจังไหนแม่บ่แม่นฝนตกห้ำได้แม่
คำที่ว่ากฐินโบสถ์ก็คือขั้นเจ้าท่านไปนำเจ้าห่วงใยนำคนผลปลาเคยสร้างเลยเป็นกฐินเนาขอให้พวกหมู่เจ้าฟังแล้วให้จือเอาคำที่ว่าจุลกฐินบัดนี้หมอแค้นคำที่ว่าจุลกฐินคือกฐินคนจนขึ้นท่านพระองค์เจ้าจะได้มีคำเบาธรรมะแต่ก่อนจะว่าใจอยากสร้างทุนนั้นบ่ไหลจะได้มีคำเบาจุลกฐินฟังแน่มหากฐินใหญ่มากเกินทนบ่แม่นกฐินคนจนทำไปพ่อได้บ่แม่นจนเงินใส่ทำไปได้ทุกสิ่งป้ายลูกสาวพระมหาเศรษฐีเป็นคนสร้างเข้าข้างก่อนมาบัดนี้พลาที่สิได้ประโยชน์มีอยู่จักกับบัดนี้ได้อยู่60กับผู้เฮ็ดมหากฐินขึ้นมากับหนึ่งได้ซ้ำได้แม่กับหนึ่งมีสาหน่วยหนึ่งยาวร้อยโยดกว้างร้อยโยดลึกอีกร้อยโยด100 ปีพยินท่าปอนเมนง่าลงมาในสาหน่วยให้มันเต็มอันนี้เขาเรียกว่ากับหนึ่งนี่ละพลากับสิได้ก็ได้บาดนี้การท่านของเฮาเป็นจะได้หมอแค้นการท่านนี่ยาสมัยมือหนามือไม่พัดนับชีวิตของคุณเฮาบ่เปลี่ยนแปลงไขแก่ดอกกระไตไปกับว่าข้าวอร่อยไม่เสียดีโอ้ยนั่นอย่าเผยปลาลมไว้จักหน่อยสักก่อนมีแนวใดของแนวใดค่าแนวเป็นประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์กะสิเว้าสู่ฟังคือว่าผมไต่ตะเกียงขึ้นมาให้หมอลำสวนสาไต่ตะเกียงเติมเหรียญไงออกไปอีกครับพี่น้องเอาเด้อผู้นี้ลำพอกันท่านนี้ยาสมัยเด้อแม่นมือหน้ามือไม่พัดดับชีวิตของเด้อแม่นคนเฮาบ่เปลี่ยนแปลงแม่นไข่แก่หน่อยละก็ไทยไปจะว่าเขาดอยเม็ดสีดีเป็นเดิมแม่ขมีตั้งล้านตั้งจะบ่หวังหาบัดเวลาเฮาตายเพราะนั้นเด้อห้ามเข้าป่าซาได้กะตาห่วงหามีดปากขอดวงเดียวบานพี่คุ้มปีนควันเสียมเมียนคุกกะละมังสอนเขานั้นเด้อสิมอบให้เจ้าเวลาเข้าสู่คุมเอาหันนี่เดมือปิดเด้อละเป็นตาเจ้าบ่เห็นหุ่งโนเป็นทางกาบเงินบาทเดียวใส่ปากกาข้าวเอาไปจอยบ่ได้ยินเด้อละเป็นเจ้าจุ่มบ่ได้ยินเด้อละเป็นเจ้าจุ่มบ่ได้ยินเจ้าเบามาคือไอ้คนลอยเที่ยสู่มูฮาขอบคุณครับเอาเงินสักก้อนดอกมันสีเคิกเอาพูดเลยเสียวมาให้เก่าบ้าให้เด้อบัดเนี่ยเด้อขอบคุณหลายๆถือเดือนหนาถอยหลังแถวป่าขอบคุณครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับหอดไงป้าเนาะใบ20ไปนี่เนาะหมอแค้นเลยเดือนหนามากกว่าได้ก็ถอยหลัง3เดือนหนา2ถอยหลัง3บ่หอดจักเทียมิตรไก่ออกเอาหันนี่เดมือปิดเด้อแม่นตาเจ้าบ่เห็นหุ่งเด้อละแม่นทางกลับเงินบาทเดียวใส่ปากกาข้าวเอาไปจอยบ่ได้ยินเด้อละแม่นเจ้าจมบ่ได้ยินเจ้าเว้าว่าคือไอ้คนลอยแท้สู่มูเอาที่สวนกุมมาเอาทินหน้ากุมมาพอเดิมแม่ผู้ปากเบาตั้งเจ้าบ่เท่าเถียงพอตาเถียงไปหันตะละวันบ่าย3 โมงโหเสียมเดินละแม่นเจ้าลุงไปเผาจ้อยพ่อละไปถึงกองฟ้อนเลวเขาห้ามบวกก่อนละฟ้อน3 รอบปีนั่นเด้อซิมมอบให้เจ้าคำบวงเอวห้ามขึ้นก่อนเด้อละแม่นฟ้อนแล้วจูดจี้ปัตตาพืชบาดเวลาเด้อละแม่นเข้าจุดก่อนละฟ้อนลุ่นหวนบ่ได้ยินเด้อละแม่นเจ้าจุ่มบ่ได้ยินเด้อละแม่นเจ้าเว้ามาคือให้กุนหน่อยว่าวิฮอนอย่าเผาอู่มูฮาหน่อยเริ่มแม่ขยายาบอย่าผู้ดำปีซื้อเอาหั
านนี้สังขารก่อนมันแปรไปเด้อแม่นปีนเปลี่ยนปลาดุดคือตีนเกียนคือเสียจังรอบาเร็วซาอยู่บ่เศร้าแรงแล่เศร้าสับเปลี่ยนเลียนหมุนบาปหรือบุญไฟมันแข่งกับบ่มีอะไรคนยนต์ในเด้อแม่นหุ่นดอกบาลูกาฟ้าฮอฟ้าฮอฟ้าฮอเดือนโนวันเด้อเพราะฉะนั้นแล้วยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาคือหาบอนเบาบอนเปรียบเปยในการสร้างน้ำกระทำบุญในเมื่อนี้สะก่อนบุญหาภาระได้กันพี่น้องกันสิได้ส่วนบุญส่วนกุศลน้ำกันเพราะฉะนั้นแล้วกันหาคอยมาแล้ววันนี้กันบ่คักใจมีแนวใดเฝ้าสู้พี่น้องฟังในส่วนอีสานเด้อโอ้ยวันซ่อนแต่น้องมาคือไทยพี่น้องหมอแค้นหมอลำส่วนอีสานเนี่ยมาดำกันทีนี่ดึกป้าเร็วเราสั่งไปเงื้อกุ้งเดาป่าโอ้เร็วลูกคอยกุ้งเดาจะมายับลูกมือใหม่เดี๋ยวโดนวันเลยเต่าไก่เราอย่างนั้นไม่ลงเดี๋ยวเราไม่สัตว์ทางรอส่งก็ยังเป็นแถวถึงแมวเห็นว้าวหัวกุ้งเดียนเด้อโดนละเป็นเส้นกาแล้วเมื่อขึ้นไปไก่นั้นเด้อละจะตกปีกาพวกอะไรแกงสองแสงบ่แม่นไก่เด้อละเป็นสีแกงเลี้ยวละอุ่นน้อเป็นบุญสีดุลราคาเด้อละเป็นลาตีกำลังสุดคงกัวสิเมื่อเด้อละเป็นเมียสุดดอกบูเดี๋ยวโดนวันเลยลองมึงกระเสือมันหยิบผ้ารู้วันนะอย่าไปฟ้อนยกไก่ไหลขอมันคือคนยานผัวมาฟ้อนหน้าห้างแก่มีนั่นเด้อกระจันแก้มผัวผัวไรกระดันไหลนี่โอ้ยดอกนี่ละครับมีแต่หวังพวงดอกไฟเงามาใส่ดังดุนมาดูดอกเดี่ยวผ้าดังใหญ่ยางผ้าดังชุ่มดื้อละแม่นดอกตังพวกไก่ขาดวางเท้าหัวยานเจ้าบ่หายยานหัวใจของอายเป็นแผลหัวจริงละกว่าสายเกินแก่หัวจริงละกว่าสายเกินแก่ขันหัวใจเป็นแผลสิเอายาเยอะใส่ยานเจ้าสิเป๊ะเป็นอื่นปล่อยให้พี่คมคืนแล้วไปหาแฟนใหม่ยานก็ยานหัวใจยานก็ยานหัวใจสิห้องทำให้น้ำเจ้าอยู่ยังคืนยานแแม่เอวก้มสิว่าตีทะแลงลมตบบ่มีขลาดคืนหากบ่หักบ่ให้ส่งหาคืนหากบ่หักบ่ให้ส่งหาคืนอย่ามาตีขลาดลื่นเจ้อ้ายได้
ำเศร้าปีลำจะเห็นกันเทียหนึ่งเอาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเทียเดียวโซนิสาเอ้ย10 ปีลำเศร้าปีลำจะเห็นผมมาอย่ามังเอาขึ้นเล่าจะมาเดาว่าใส่กันเพราะฉะนั้นแล้วคอยเป็นคอยไปสักวันเท่ากันเนี่ยมาขึ้นตุ๊กตาลมลุกเอาเด้อคนนี้ลำพอเอาเด้อคนนี้ลำเมียบ่ใช่มาแล้วหลายแนวไอ้ท่าลำกันมาละผู้รับบ่ได้หลายเรื่องต่างกันลำเรื่องนั่นผู้ลำเรื่องนี้หอยอย่างหัวกินไอ้เด้อเมียชีวิตสีจนแม่นละสีจนลำเขาพอดีนี่เด้อเมียแต่บ่ดีได้แม่นดีได้ก็ไม่ไหวหวานบ่ว่าละบ่เด้อโลวันเลยนี่เด้อเมียเจ้าหัวของดองมึงแต่บ่สองทางมาบาดดีนั่งสิอ่านแม่นละสิอ่านบ่บาดยังกันลำเอาเด้อเมียที่ดีเกินผมแม่นละเกินผมบันลำบัดดีดีบ่ดีสัตว์มาฟังไว้ฟังเอาเด้อละบ่เอาลันโดเว้นหานี่อันนี้ผู้ดีแท้ซ้ำใจเอาว่าหันนี่เจ้าเป็นเกี่ยวควายเนาะวันนี้ควายก็สิบ่ได้เกี่ยวเจ้าดอกมันนี่เสียเวลาเกี่ยวก็เกี่ยวย่ำฟ้อนใช้กันนี่ล่ะให้ผู้ใดลำบากให้หมอลำดิโอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับอันไหนก่อนพาคนจะได้มาลูกรอเดี๋ยวหมอแช่เอาเด้อคนที่ลำพอเจ้ามาแก่เป็นละกันเองการต้องกันลำที่บักบาเด้อแม่นอนแม่นวันห้ำหรือว่าทำเขาหรือสิบักเด้อละแม่นวาดต่อวาดบอกกับบาดสังเทียมแก่ว่ามันอรดมาเดินลงขึ้นมาหรือนั่นดื้อสิบักบาแก่ลำเจ้าเดินดุลำบาดปวดซึ้งดินบุญละบ้าละแก้วอาปากบุญละพยายามเดี๋ยวเลยขอบคุณเด้อครับพี่สาวคนสวยขอบคุณเลยถ่ายรูปดีครับขอบคุณครับขอบคุณเลยขอเสียงคนมากวนเน่ขอเสียงแม่ครัวหน่อยแม่ครัวเขาบ่ให้ฟ้อนเขาให้เบิ่งหมอเขาสิไปหมอลำสิบ่ได้กินเอาเด้อคนนี้ลำพอนึกมาแล้วล่ะเจ้าก็มาแก่เป็นรักแห่งการร้องกันลำที่บักบาเด้อแม่นอนห้ำแม่นวันห้ำหรือว่าตำเขาหรือสิบักเด้อแม่นวาดต่อบัดบอกกับบาดสั่นเทียมแม่ว่ามาหลดก็มาเดินลงขึ้นมาหรือนั่นเด้อสิบักบาดแก่แม่นบาดแก่ลำเจ้าเดินลงน้ำบาดบุญซึ้งดินบุญป้าแก้วอาปากูนะพยายามบาดดำดงบดคอยคนละข้าสิมองไปนะกะมากะยิริปรีเลยบอกมีเด้อแม่นหมู่บ้านหัวจิตบ่ไว้ปานั่งไว้คือหลานตาปูลังคนเป็นละกะตึมแม่นละกะตึมมาปูปาหลานนี่ท่านผ่านมาเดี๋ยวนี้ทั้งวัดมาเด้อละแม่นมีให้อยู่ทั้งผู้ดังมาเอ่ยบอนละบอนไอ้ผู้สาวก็เป็นไอ้ยอดลุงก่อนเป็นใส่กันลันนะพอรุ่นนี่นะอุ้ยเตยบนบ่แค้นสีเสียคือกันแต่เข้าไปชีวิตไม่เคยสมหวังมีมาก็พังทลายหลายข่าวเจ็บช้ำเสียจริงเนาะเราไม่รักกับเขาไม่สมดังใจมีแฟนดีไม่รู้คนที่เท่าไรมีรักเป็นคนหลายใจเจ็บปวดส่วงในหัวใจระบมเจ็บปวดส่วงในหัวใจระบมยังมาคนมันขุ่นหัวใจซ้ำจนละมากับผิดมาไปบางขึ้นไปละคิดเห็นพอแล้ว
สักวันหมอลำก่อนประยุกต์มันสิขึ้นโยกเย้าบ่ได้มันต้องไปค่อยๆเป็นค่อยไปบ่แค่โยกเย้าเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเป็นจังไหนเนี่ยเนาะผู้ฟังกระไดเขาซุ่มสักวันเขาซุ่มสักวันเอาละว่าหันนี่เปรียบเปยปลาลบไปแล้วในการทำบุญเมื่อนี่เป็นบุญอย่างนั้นอย่างขอกับเปรียบเปยปลาลบไปแล้วคันนี้แนวใดคันมันของมันฆ่าใจคันสีว่าต่อสีมาเบาต่อหางก่อยเจ้ากลับขึ้นมาเบาอีกด้วยสุนิสาเด้อเพราะจะดันแล้วการลองการล้ำมือนี่เป็นไปจะไหนเนี่ยหรือสีล้ำโจดแก่แผลเข้าใส่ก่อนขันบ่ซ่อนบ่เห็นบนมันคักขันบ่หยับหากันแม่นบ่มีความเบาขันเสียเฉยไว้คือจังเห็นของพอย่านผู้อื่นมาพอก็เลยตัวไงพอเอาบาดนี้การลองการล้ำมีมาจากใสเพิ่นว่าการล้ำนี่มาตั้งแต่เวียงจันทน์เพิ่นว่าการล้ำพันมาแต่เวียงจันทน์พุ่นเพิ่นว่าเวียงจันทน์เศร้าสาวอย่าเฝ้าว่ามันสิโกบัดนาบักแทงสร้างหน่วยไปการล้ำนี่เกิดขึ้นจากเวียงจันทน์ก่อนหมู่ทั้งเวียงจันทน์เป็นล้ำพื้นเริ่มแบกตั้งของการลองการล้ำจังมีหมอล้ำในซุมื้อนี้ข้ามน้ำโขงไปทางเวียงจันทน์ทางลาวเขาเอิ้นล้ำพื้นเริ่มแรกตั้งของหมอล้ำฟังล้ำพื้นสักกันมื้อนี้พี่น้องบัดนี้จังว่าจักเก่ากำปางก่อนผู้ที่ยานพาอินลุงมาอินละสองทางก็เป็นแก่แปลงเป็นสาวลุงเป็นบางแปลงเป็นสาวลุงเป็นบางมายามเอาทำไว้ผู้ดำปีจังนี้ทุกมือดินสัตว์ต่างภาษาจังบ่มาหมู่วิกตามพ่อเดิมเขารู้ต้นดีรู้ต้นผงคนเท่าคนเขาบ่จำเอาของเอาองค์พระพุทธเจ้าสิมีแล้วแต่รู้เดี๋ยวนี้พ้นกับพี่ปุ้ยจนใจไฟสิมาลำเพื่อนปวดตัวแดนดินดาวที่มาที่หล่นโพนอันนี้เป็นลำพื้นบาดนี้ขามแม่น้ำโขงมาทั้งไทยเขื่อนขามน้ำโขงทั้งเล่าเขาเอินขามของมาเป็นลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยเทิงก่อนสิมาเป็นหมอลำสมุนีก็ได้ฟังลำผู้ไทยไต่อีกแม่บาดเนี่ยขึ้นถึงผู้เดือนสามคอยลมบ่อยไปป่าหาผักหวานแกงใส่เงี้ยกะนิ่งไอ้ผู้พ่อมาหลุดอยู่น้ำมาใส่เอาน้องนี่คิดฮอดอ้ายจังในแวกกะนิ่งหาสั่งบ่มาหาลัดไปอยู่ดงดอยไหมสิบไก่เศร้าไก่บ่คือไทยบ้านอื่นผู้เบามีหมื่นตื้อบ่คืออ้ายแม่นบ่าวเขานะอันนี้เป็นลำผู้ไทยไต่ลำผู้ไทยเทิงไปบางขั้นโจโยผู้ฟังบัดนี้ว่าสิงอกาเกินคุณยาซุ่มอยู่ไว้เสียงคำยันตกใส่แป้นปันบักเผาลุนใส่ดินน้ำสั่งไฟใส่หงบ้านนี้ย่ำแม่เท่าเพิ่นใจหายเพิ่นหักไกลลูกเคยนี้ย่ำแม่เท่าใจดีแต่งลูกสาวน้ำเอิญเล่าบ่ขึ้นไปแล้วคืนสั่งแนวแม่เท่าจมขั้นบ่ขาแม่เท่าทิมสาแล้วอายบ่ขึ้นละนะป่าเมียมันก็พอสิป่าได้แต่จนใจดอกน้ำลูกทิมลูกไอ้ทิมบ่ได้ทิมลูกไอ้ทิมบ่ได้เพราะรอตอกดอกแม่มันลันนาลาลงสาผู้ไทยลาลงอันนี้
แม่นล่ำผู้ไทยบาดนี้ล่ำทำนองขอนแก่นเป็นจังไดบาดนี้แม่ล่ำทำนองขอนแก่นล่ำทำนองสารคามล่ำทำนองกาฬสินธุ์ล่ำทำนองอุบลเป็นยังไงฟังล่ำขอนแก่นสักวันบาดนี้10 นิ้วยกใส่เก่าตั้งถูกมาแล้วขอขมาแฟนขับผู้นั่งเชียร์อยู่ริมอ่านโอ้ยมันกินเหล่ายี่ห้อแดงเมื่อคือเมากอมมูแถบป่าผลิตเองและเสียงบ่หวานลาไพ่ด้วยคนบ่สวยน้ำบ่คองเนี้ยวก่อนลำบ่ได้ทองมันก็ได้ซ้ำนี่ว่าดีแล้วซ้ำได้พ่อแม่เอ้ยอันนี้แม่นลำทำนองขอนแก่นวันนี้ฟังลำทำนองกาฬสินธุ์สักวันบัดนี้มาแค่นโจเฮาว่าเนี่ยดูแบบหมอลำวีรพงษ์วงศ์ศิลป์เหนือวารีศาสนา2,000 วัดก็มีแต่หลวงตาพ่อเป็นเจ้าได้เฝ้าอยู่หายาคูยาสาพระหนุ่มๆแน่นตึงนี้น้อยบ่คอยมีและคิดต่อพระบวชใบบ่ได้จักเด้อกี่มือกะสิออกลาสินเฝ้านำการนำงานยานแต่เงินบ่พอใจและโยมผู้ไปกินทานบ่เหลื่อมใสหลวงตาเท่ากะพงมีอยู่บางแน่ส่วนหลวงตาแก่กะควรมองเบิ่งข้างเจ้าของบ้างเป็นจังใดและยับเข้ามาใส่กันให้มันพออยู่ได้เพื่อสืบต่อศาสนาอย่ามัวหวังอติริกลาบและผลในทนคำตะโบน้ำคนสมัยนี้มีให้เห็นพ้องเป็นข่าวพากันแตกยาวพากันแตกยาวได้ยินข่าวพาบอกไปโอ้ยแม่เฝ้าแลนหาละบ่หัวซาภาวัดบ้านย้ำเป็นบุญเป็นงานเปิดเครื่องเอินอยู่วันอยู่วันครับปีละครั้งกะบ่อยเหรอปีกองเพชรกะบ่เฝ้าเที่ยวไปเฝ้าพระอยู่ดอนนี่ก็เป็นตัวอย่างพอเห็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงแต่นำหวยคนหวังรวยแต่นำเบื่อเพื่อนผู้ถือแห่งเป็นหายละใบยังมากไก่ทายใบยังมากกะสงใบบอกโยมเป็นในแนวเบาอยู่ความเก่าขอบคุณครับเราหนทางเที่ยวเข้าไปเราเปลี่ยนพ่อป่านเดินบานบัดว่าพระอยู่วัดบานสันมาถ้าแต่โยมสันมาถ้าแต่โยมสมพ่อควรโอ้ยเด้อน้องอันนี้แม่นลำทำนองสารคามกาฬสินธุ์บาทนี้หันมาทางเฮาก็มีหมอลำอยู่บาทนี้ทางโคราชมีหมอลำบ่ทางโคราชนี่บ่มีหมอลำแต่ว่าเขาเอื่นหมอลำเขาเอื่นเพลงโคราชทางเฮาเอื่นลำทางพุ่นเอื่นเพลงโคราชอาทิตย์ลำโคราชชูฟังสักวันมืองมหูได้ไหมโอ้อันนี้เป็นลำโคราชมืองมหูพร้อมเอกลักษณ์เพื่อนอีนางเอ้ยหนุ่มโคราชอกหักฉันจิมมาร้องเพลงรักจะอยู่เฉยรีบบอกมาเตือนเถิดนะแม่มาอย่ามัวยิดมัววันคือจังปาควันแจนามาเต้นกันแบบสามชาทำหน้าทำตาสะบือเร็วอันนี้ลูกพ่ออยู่นี่
เอาใจยาใจยาใจยาใจชีใจใจยาใจชีใจบ้านฉันอยู่เซิงสร้างไปรักสาวชื่อสวัยย้ายไปอยู่โชคใจไปรักสาวชื่อสดชื่อสดไปอยู่ด่านคุณทดลุงรักแม่ยี่สดเป็นหลานหลวงพ่อคุณบุญไม่ถึงต้องลาไกลลาไกลย้ายไปอยู่ปากช่องหลงรักน้องบัวสายย้ายไปอยู่โชคใจไปรักสาวชื่อสมรพี่บุญน้อยต้องจากจนไปอยู่อำเภอโนนไทยเอาใจยาใจยาใจยาใจชีใจใจยาใจชีใจอันนี้แม่นเพลงโคราชบานี้เก๊กล่ำว่าจะได้แม่เก๊กล่ำบานี้แม่เก๊กกะล่ำคือกันนี่สุนิสาเก๊กกะล่ำเป็นคือกันนี่สาธิตเก๊กล่ำสู่ฟังซะก่อนตึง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 นักตั้งแต่วันนี้จะไม่ชีกาดีต่อไปกบเชียดแหลกหน่อไม้กินไม่ลายมันผิดนองในกินไล่แต่ปลาแหลกบองกินไล่แต่ปลาแหลกบองอันนี้เป็นเก๊กล่ำแม่บัดนี้สังเกตเบื้องคนสมัยตะกี้กับสมัยสมุนีไปหอดวัดหอดว่าผู้ใดจังไหนสังเกตผู้เฒ่าเก่าสมัยตะกี้ไปวัดไปว่าหอดหน้าพระประธานกราบลงสามเทียมมาสาธุเด้อพะนะผู้เฒ่าว่าไอ้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มีเด้อพะนะบัดนี้คนสมุนีคนสมัยใหม่ไปหอดวัดหอดว่ากราบลงสามเทียมมาสาธุเด้อไอ้ผู้ขาถือหวยลอตเตอรี่มีเงินล้านใส่กระเป๋าเนี่ยเด้อพะนะคนสมุนีไปขอเรียกมีผู้ถือเรียกบ่บานเฮ้าเมื่อนี่ถือเรียกบ่ขอเสียงคนถือเรียกแน่ขอเสียงคนมาถือเรียกแน่โอ้หลายเติบอยู่ตอนจำพ่อเพิ่นนั่งอยู่ซื่อๆเนาะใส่เบิดไปบุญนี่คาเรียกกระไดมานั่งฟังล่ำเมื่อนี่สังเกตเบิ่งยังไงผู้ใดบ่ท่านได้ใส่นี่คาเรียกนั่งหน้าบูดมูยูอยู่ดอกคันผู้ใดบ่มีนี่มีศีลนี่สินั่งยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่บาดนี้คนสมัยใหม่สนอกว่าบาดนี้เสียงของเสียงของตะกี้ก็บ่คือซุมื้อนี้เสียงของเสียงของตะกี้มีกองยาวมีลำมาหน้าตีปะนั่นกระมวลซุมื้อนี้หาแนวมาใส่มีเทิงกองสุดมีหลายอย่างหลายแนวสมัยตะกี้นี่วัดตะมีบุญผ่าป่าเอื่นคนเขาวัดเขาว่าเสียงกองตีขึ้นก้อนมูบัดบากกึ่งตึงปึ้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 งเสียงกองยาวตีขึ้นลำมาหน้าตีรับกันบัดว่าตุ่ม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 ตีใส่กันบัดนี้เปิดเปิงบึมละเปิงเปิดเปิงบึมเปิดเปิงบึมเปิดเปิงบึมละเปิงเปิดเปิงบึมเชิญสู่กลุ่มไปวัดไปว่าเสียงกองลำมาหน้าดังมาเปิงบึมเปิดเปิงบึมละเปิงเปิดเปิงบึมกินปุ่นกุ้งเติงเพชรเติงเค็มกินปุ่นกุ้งละเติงเพชรเติงเค็มตักเต็มเต็มซ้อนถ้วยจุดพูนอันนี้เสียงของสมัยเก่าไม่ใหญ่บัดนี้เสียงของสมัยใหม่ดังบ่คือเก่ามีของสูตรเขามามีสาบมีแสงตั้งแต่กีดตะกอนคนปั่นกันกินส่วนมื้อนี้คนปั่นกินกันเสียงของมันเคยดังบ่คือเก่าเสียงแข้งหน่อยตีขึ้นผ่านมาแบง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 ผ่านมาเสียงแข้งหน่อยกระไดเสียงกวางตีรับผ่านมาคึงตีใช้กันได้ไหมบ่เนี่ยแบงคึงแล้วก็วัดคึงหนึ่งวัดคึงหนึ่งกับประกันคึงหนึ่งวัดคึงหนึ่งกับประกันคึงหนึ่งแล้วพอเก็บเร็วซื้อเราคึงหนึ่งกำนันคึงหนึ่งผู้ใหญ่บ้านคึงหนึ่งผู้ซอยคึงหนึ่งอบตคึงหนึ่งเขาวัด500ทางศาลากับว่าแล้วจักเทียทั้งบ้านผู้ขาผู้ดอกทั้งบ้านเฮากับไข่แน่อยู่เนี่ยบัดว่าล้ำบ้านเจ้าของคือว่าบ้านอื่นสินะเนี่ยยับปากหมอแค้นอยู่ซื่อๆมีหน้าที่เป่ากับเป่าไปเพราะว่าปันมาบัดใดกับปันบ่คู่กันจักเทียกับผิดกันตีกันมานึ่งมาเนิดกรรมการวัดกระไดทั้งบ้านผมผลดอกแม่ทั้งบ้านเฮาบ่มีดอกจะยินข่าวมากกระไดปันบัดใดกับมิตรว่าแบ่งครึ่งแล้วก็วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแล้วพอเก็บเร็วซื้อเราครึ่งหนึ่งกำนันครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งผู้ซอยครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเขาวัด200เนี่ยมันคือเหลือหน่อยกว่าเก่าวันนี้เพราะว่ามันปันดูพออย่างนี้เมาอยู่นี่คือสิบ่แบ่งไปวะความเมามันแบ่งกันบ่ได้ความเมาเนี่ยอันนี้เปรียบเทียบใช้เสียงกลองบัดนี้มาเปรียบเทียบใช้เสียงเพลงสกลสมัยตะกี้เพิ่นแต่งไว้ม่วนแต่งเพลงเพิ่นแต่งไว้เพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนาในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินละแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างเยาอยู่รวมกันไปเราอยู่
เป็นสุขและสนุกสนานเราตั้งทิศฐานมาจนยิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกะไรเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราอันนี้มันเพลงตะกี้ป่ะเนี่ยเพลงซุมือนี้สมัยเขายากมากเพลงนี่หยังกับเพลงเขาไม่หนึ่งสอยอยู่ทางบุรีรัมย์เรามาสอยเราไม่ไปสอยเรามาสอยพี่น้องฟังสอยผ่ะนะเดี๋ยวนี้นี่อีหยังกะขึ้นราคาผ่ะนะน้ำมันกะขึ้นผ่ะนะปลาทู่กะขึ้นคารถคาเรียกะขึ้นบัดขวางบักจูเฮียนคือบ่ขึ้นจักเทียผ่ะนะบ่เอาไม่หนึ่งมาสอย ทางบุรีรัมย์ผมเลยจื้อเอามาว่ายุคเขายากมากเพลงเพิ่นแต่งเพลงใส่ไม้ให้มันเข้ากับสมัยสุนิสาเพิ่นแต่งว่าจังไหนเพิ่นว่าเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำไม่มีป่าในนามีแต่นี่นอสอสามไม่มีเอาไปจำนำสหกรณ์สมัยคนเป็นหนี้เป็นสินสังเกตเบิ่งง่ายๆหอดย่ำนอนมือไกลหน้าผากปั๊บโอ้ยบัดใดชีวิตหนี้วิตสินเนาะค่ารถค่างวดรถบัดใดสิเบิดเนาะค่าน้ำกับบ่ท่านใจค่าไฟกับบ่ท่านใจนี่ละคนเป็นหนี้เป็นสินไรกระไดเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมือนี่มันเอานิยายบ่ได้ดอกสุนิสาบางมือก็เป็นพุ่มบางอารมณ์ก็เป็นมันบางประการก็เป็นอยากเบิ่งคักๆก็เป็นคนสองขาคือเก่าอันมือใดล่ำดีเขาเอื่นหมอล่ำเต็มปากคันมือใดล่ำบริขึ้นแนวแหลกกูล่ำหรือสิเรียกว่าหมาล่ำก็ได้เด้อเพราะฉะนั้นแล้วการลองการล่ำมือนี่เพิ่นมาหมอล่ำนี่มีหลายหมอดอกพอใหญ่มีหมอล่ำหมอลองกับมานี่หมอนวดหมอเจ็บหมอปวดมานวดเติมมาพอเศร้าแล้วว่าดีว่าก้อนกี่ซี่ก้อนหน่อยก้อนใหญ่ก้อนขี่ไก่ก้อนแห้งก้อนแล้วทำมือนี่แม่นคนแนวมือนี่ข่อยครับเจ้าเป็นตาเอาละพระก่อนตั้งตาพระก่อนลำมาตรงละว่าดีโอ้โหอรวงเดิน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 อาบอลตัวมาลงสลับสับเปลี่ยนกันสักวันห้องบ้านเนี่ยใช่แล้วลูกฟอนในบ่อละป๋าเสียไรว่าเขาบอกยอดโอ้ยเนาะเอาเฟียไปเด้อป๋าเด้อเฟียกำแพงไปป๋าอย่าให้ลมมันจะเสียศักดิ์ศรีเศร้าแล้วว่าดีมาก่อนกี่ซี่ก่อนหน่อยก่อนใหญ่ก่อนขี่ไก่ก่อนก่อนแล้วทำมือนี่เป็นคนแนวแมนคนแนวมือนี่ไข่กับเจ้าเป็นตาเอาละมาฟังตั้งตาละแมนตั้งตามาฟังลำมาตุ้งละมาดีโอ้โหอร่อยขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับบอกแค่มาเลยโอ้จังสีละให้มันฟูกันวัดเสียมาจังหมาหรือสนอกงวดบางหันผู้ใดให้พ่อครูกันงวดนี้ก็เลยบ่หมานปันใดได้ยินข่าวว่าเสียทีนี่กลับมาอยู่ทั้งห้านได้เดี๋ยวเนี่ยพูดถึงเลข200,000 300,000ก็ได้อ่อนซ้อนมาลำมือนี่เพิ่นคือสีเบาดอกนอคาโตนี่เนาะเต่าเด้อคนนี้ลำพอผมนี่นะครับซื้อมาพี่นั่นหน่อยโลเสียบ่เห็นคนน้ำเดิมเมียละมาดุโพเองยังได้รู้โดนละเม็ดกำบ่มือนี้มาเด้อเป็นเห็นเจ้าแม่ละเห็นจะว่าดูเอาบาดตาจีเลยจะเด้อมาเป็นซ้ำดีดีแท้ซ้ำได้มาเด้อเมียคนมาพ่อได้พ่อได้สมชื่อลืมมาเด้อเมียคนมาคือหมาเอามาสมคำเบาคนเอานี่ดีพอดีกะมาคาราบาเด้อลุงเด้อเด้อมันดูว่าหันสะหันกระไดว่าแค่โจอีน้อยซอยจุมือนี่หมอแค่รักก็ได้มาเพิ่นป่วยมือนี่เอาโรงพยาบาล50พะนะโอ้ยตะเหลียตนซาดเอาหันตีส่วนเบาดีเขาว่าบางคนดีต่างกันมาเด้อเมียคนเบิ่งลำจันแม่นลำสันละพะนะลำยาวลำนั้นลงแก่ข้อไปกับบ่ลำตีลำสาวพวกสิได้ลงก่อนเด้อโอ้ยลำเด้อแม่คนปีบ่ยอดบ่จะมาลงจันใส่ซาบ่ลำแล้วเปล่า
อนพี่น้องฟังแล้วแม่นคนนี้เดี๋ยวจะได้น้องผู้นั่งฟังก็ได้แม่นมันมวนบ่แม่มันเป็นตามฟังบ่ขันมันดังแห้งก็บอกลูกบอกเต่าเด้อสิได้พอนเสียงลงอีกเดี๋ยวขันเสียงดนตรีบวกบ่ล้ำก็มาบอกลูกบอกเต่าเด้อให้ลูกจักมันโอ้ยมาเอาลงตำแบบฝาครับผมขอบคุณครับแน่นอนเลยว่ะฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายไม่น่าจะสายหนอเราน่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้โกบนคุณเทไม่เบาเปรียบรูดไม่ถือกับเต่าราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสองพอใจเอาไปเป็นคู่ให้คนเขารู้ว่าชมตูเป็นรองพี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักตัวลัวเท่ากับตัวเจ้าของไม่ใจแม่สาวผิวพ่อถ้าได้หนวดน้องจะใส่กับของล้างข้าวไม่สาวเจ้ามีเสน่ห์ตาที่เรไม่มีนงเยาวยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้าคุณกู้คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันเตะเป้าลูกกันตาได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมาคงจะไม่ได้ตีได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล้องหนักวันตาอนาคตเราคงก้าวหน้าเมื่อได้ขวัญตามาอยู่เป็นผู้ครองเรือนขอเสียงคนโสดหน่อยขอเสียงคนประหยัดผัวนี่นี่มานั่นบ้าโสดไม่สาวเจ้ามีเสน่ห์ตาที่ขี้เรไม่มีนงเยาวยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยจังแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้าคุณกูคงจะอยู่ที่เราเป็นหุ่นเจ้ามันเด็กเป้าลูกกระตาได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมาคงจะไม่ได้ตีได้เตือนการบ้านการเรือนคงคล่องนักวันตาอนาคตเราคงก้าวหน้าเมื่อได้ขวัญตามาอยู่เป็นผู้ครองเรือน ยังขาดคู่พี่นั้นนี่ยังขาดคู่ทุกคืนอยู่คนเดียวเดียวใจสาวใดน้อยจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่สีเรือมาเป็นเพื่อนยามนอนวัดหอนผู้เดียวว่าพี่วัดหอนผู้เดียวว่าพี่อยากเห็นชีวิตหมอลำคอนทุกเดือนทุกวันอาบอนยามหลับยามนอนอยู่เดียวที่เดียวดายอ่อนซ่อนให้ผู้สาวมาไหลทนได้ลืมตุกมาสนุกขึ้นมีบนไหลเลยเล่ไอ้มาบนน้ำกันเหนื่อยเล่ไอ้มาบนน้ำกันลืมมันความตุกมาสนุกกับบอยกับความไม่เอากันวันนี้สุขีกันทวนหน้าจงเลิงล่าอย่าเศร้ามองช่วยกันมาปองดองญาติพี่น้องมาฟังลำจำเอาไว้
รุณจ้างมาลำก่อนพี่ท่านการุณจ้างมาลำก่อนอาเตยหาบนกวงมาโลสลับซับเพียนซับบังบริหารสุนิสาเป็นจะไหนน้อนาหันกระแลบันพ่อปิยาพ่อเราลำไปขัดบ่ท่านพ่อกับปอนขึ้นมาถึงหันเนี่ยเด้อสุดแท้แต่วาสนาสุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนโลกนี้เหมือนดังละครจากหน้าตอนดวงใจมีแฟนกับเขาคนรักของเราก็มาจากไกลคนรวยเองเอาไปย่ำยีหัวใจของเราแหลกลันย่ำยีหัวใจของเราแหลกลันโอ้บ้านใจขาเดียววาสนาซาตาบ่ทรงสาวอันนุ่งคือสิบ่อยากได้อยากได้โอ้อยากได้ไปนอนสอนต้องพันนักเขาเสียงตั้งเขากลางรัวกันก็เห็นตัวฉันแล้วว่ามีคุณค่าเดียววาสนาบ่สมดีเดียววาสนาบ่สมเจ้าบ่สมเจ้าหมดหูอยู่อย่างผู้เพสุดเทแต่ว่าอาสนาวันใดละควันใจหมดมองดวดน้องเจ้ากินน้ำตาพี่เองเฝ้าภาวนาพี่เองเฝ้าภาวนารอรับการดาจากเองคนรวยยังมาช่วยเลือดช่วยแล้วก็เป็นคนรวยอายเลยเสียท่าเดียววาสนาสร้างทางขี่ไล่โอ้ยขี่ไล่ที่ตายทีมกาสังว่าไม่หลับไม่กลัวเพราะตัวจอดจับผู้หญิงใจดำเขาทำไม่หมองประคับประคองหัวใจไว้วังกระดันแล้วยกที่สองตอนร้องกันเอามาแล้วเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนบาดนี้สลับซับเปลี่ยนเป็นหมอลำสุนิสาเสียงนี่ไล่เป็นมากเป็นยกที่สองบอกกับพี่กับดอกสะพานใต้ตะเกียบตื้มเย็นไหนแล้วพี่น้องเนาะ